เอ้าอย่าเพิ่งคิดเรื่องเพื่อนร่วมทีมเลย ลองทำโจทย์เลขเปลี่ยนบรรยากาศดูหน่อยดีไหม โจทย์อะไรเหรอ วันหนึ่งเลข7เลข8เลข9นัดกันไปเดินเล่นจู่ๆเลข8ก็ล้มลงแบบนี้เลขที่เหลือจะเรียกเลข8ว่าอะไร นี่คือโจทย์เลขเหรอ ฉันไม่รู้จริงๆว่า เลขที่เหลือจะเรียกเลข8ว่าอะไร เลขที่เหลือจะเรียกเลข8ว่า Infinity ไม่ตลกเหรอ ตลกสิ นายตลกดี ฉันรู้ว่านายกำลังปลอบใจฉัน ถ้าต้วนฉี่เหยียนไม่ไปก็คงดี อีกไม่นานก็แข่งรอบคัดเลือกแล้ว คนที่จะแข่งก็มีทีมกันหมดแล้ว ตอนนี้หาคนยากจริงๆ กินข้าวก่อนเถอะนะ ฉันไม่ได้ทำนะ ถ้าไม่ใช่นายแล้วใครอะประตูเปิดเองได้เหรอ ฉันก็ไม่รู้ กลับมาก็เป็นแบบนี้แล้วอะ ไม่สิ นายทำก็ต้องยอมรับสิ ฉันพูดความจริงว่าฉันไม่ได้ท แล้วทำไมมีคนเห็นนายอยู่ที่นี่เล่า ำใคร เขาไง เขาพูดอะไรก็เชื่อหมดเลยเหรอ นายเป็นลูกน้องเขาหรือไง หมายความว่าไงฮะ หมายความว่าไงเหรอ จะพูดความจริงแล้วทำไม มีปัญหาหรือไง ความจริงก็นายอยู่ที่นี่อะ ฉันพูดไม่ชัด เกิดอะไรขึ้น อีกเหรอ ได้ยินว่าครูหวังเอาข้อสอบรอบคัดเลือกกับเฉลยของเรา ล็อกไว้ในตู้หน้าโพเดียม เที่ยงนี้มีคนงัดล็อก ไม่ใช่ใครหรอก ก็ต้วนฉี่เหยียนนี่แหละ ใช่ฝีมือเขา ตอนทุกคนพักกลางวันอยู่เนี่ยเขามางัดล็อกที่นี่คนเดียว นายบอกว่าไม่ได้ขโมยคำตอบใช่ไหมงั้นตอนเที่ยงครึ่งอะทุกคนไปกินข้าวกันหมดทำไมนายมาที่นี่คนเดียว นายยุ่งขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันเอาแฟลชไดรฟ์มา จะก๊อปปี้ powerpoint ครูกลับบ้าน คอมยังเสียบสายอยู่ในลิ้นชัก ไม่ทำตรงโพเดียม แล้วจะให้ทำที่ไหนกันเล่า แล้วใครเป็นพยานได้บ้าง นั่นดิ พูดนายมีใครเป็นพยานให้เขาได้บ้าง นี่คือเพื่อนร่วมทีมที่พวกนายอุตส่าห์หามา จะไม่ช่วยเขาหน่อยเหรอ แต่ผลการเรียนของต้วนฉี่เหยียนดีกว่าคนส่วนใหญ่ เขาจะแอบดูคำตอบทำไม ใช่แล้ว ได้ยินไหม ฉันจะแอบดูข้อสอบทำไม นายเล่นบาสทุกวันเนี่ยผลการเรียนตอนนี้เป็นยังไงแต่น่าจะรู้ดีที่สุด ถ้านายไม่แอบดูคำตอบผลการเรียนนายจะดีขนาดนี้เหรอ ต้วนฉี่เหยียน ฉันขอแฟลชไดรฟ์นายได้ไหม อ๋อ ตอนนายคัดลอกไฟล์ ประตูบานนี้ยังดีอยู่ไหม ใช่ เรื่องนี้ฉันจำแม่น เพราะฉันมาก๊อปข้อมูลที่นี่แหละ ตอนเที่ยงครึ่ง 2 นาทีก็เสร็จ เฮ้ย ยิ่งละเอียด ก็ยิ่งน่าสงสัย นายคงจะไม่ได้ จงใจจดจำเวลาไว้หรอกนะ ความเกิงนายหมายความว่าไง นายหมายความ ห ว่า มาย ยัง ค ไง วามยังไงนายไม่รู้ จะหาเรื่องใช่ไหม ไม่หาเรื่องชัดๆเลยอะ รู้ว่าประตูพังตอนไหน แล้วใครเป็นคนเจอ ฉันเจอเอง เมื่อกินข้าวเที่ยงเสร็จ ประมาณเที่ยง50พอเข้ามาประตูก็เปิดแล้ว นี่ ฉันก๊อปไฟล์เสร็จก็ไปซื้อเบอร์เกอร์ไก่ที่โรงอาหารก็เอากลับมากินที่ห้องเรียน นายกับฉันกลับห้องเรียนไล่เลี่ยกัน แล้วฉันจะเป็นคนทำได้ยังไง แต่ฉันนอนอยู่ในห้องเรียนตลอด ระหว่างนั้นไม่มีใครเข้ามา มีแค่นายคนเดียว นายหลับในห้องเรียนตลอดเหรอ ใช่แล้ว ถ้าอย่างนั้น พยานก็มีไม่กี่คนคำให้การของนายสำคัญมาก ต้องพูดให้ระวังนะ ฉันเป็นลูกผู้ชายกล้าทำกล้ารับ ถ้าฉันทำฉันก็ยอมรับ แต่ฉันไม่ได้ทำจริงๆ พวกนายเลิกใส่ร้ายฉันเถอะ ใครใส่ร้ายฮะ ว่าใครใส่ร้ายใครทำกันแน่เราใส่ร้ายนายตอนไหน เอาเลย ทำไม ทำไมอะ มาดิ ทำไมล่ะทำไมล่ะแบบใส่ร้ายทำไมทำอะไรกันก่อเรื่องหรือยังไงใครเป็นคนเปิดตู้ครูครับ
เป็นคนเปิดครับ ไม่สิหลิวซูนายจะพอได้หรือยัง นี่ของนายหล่น อ๋อ ไม่ใช่ของฉัน ถ้าฉันงัดกุญแจจริง ฉันจะเอาข้อสอบมาฟาดหัวนายให้นายได้ที่หนึ่งไปเลย ฟาดเลยสิ แล้วก็ไปฟาดเลยสิ ฟาดเลย ครูหวังคะต้วนฉี่เหยียนบริสุทธิ์ค่ะ หนูดูเวลาย้ายโฟลเดอร์ในแฟลชไดรฟ์เขาแล้ว เป็นตอนเที่ยง 37 นาที แล้วพิสูจน์อะไรได้อะเขาก๊อปไฟล์ไปด้วยอะแอบดูคำตอบไปด้วยก็ได้ อีกอย่างนะควางเกิงก็เห็นด้วยอะ ลองสมมุติกันนะ ถ้าทุกคนเป็นต้วนฉี่เหยียน จะเลือกแอบดูข้อสอบก่อน หรือคัดลอกไฟล์ก่อน ถ้าเป็นฉันคงฉวยโอกาสตอนที่ไม่มีคนดูคำตอบให้เสร็จก่อน แบบนี้ยังใช้เรื่องก๊อปไฟล์บังหน้าได้ ในแฟลชไดรฟ์ของต้วนฉี่เหยียนตอนนี้มีไฟล์อยู่ ถ้าเขาเป็นคนร้ายจริงแปลว่าเขาทำสำเร็จหมดแล้ว ทั้งแอบดูข้อสอบและก็ไฟล์บังหน้า แต่ว่าที่เกิดเหตุในตอนนี้กลับดูวุ่นวายมาก แปลว่าคนร้ายรีบหนีไป ต้วนฉี่เหยียนไม่ใช่คนร้าย เป็นไปไม่ได้ การวิเคราะห์ของเธอก็เป็นแค่การสมมุติ ขว้างเกิง ฉันจำได้ว่านายบอกว่าตอนพักกลางวัน มีแค่ต้วนฉี่เหยียนกลับมาคนเดียวใช่ไหม ใช่ ถ้างั้นก็ง่ายมาก ถ้าคนร้ายไม่ใช่ต้วนฉี่เหยียน ก็คือนายไงขว้างเกิง เธอใส่ร้ายฉัน ตอนฉันกำลังนอนอาจจะมีคนอื่นเข้ามาก็ได้ ตอนเที่ยงวันนี้ ฉันเห็นคลิปหนีบกระดาษหล่นจากกระเป๋ากางเกงนาย ฉันเก็บให้นาย แต่นายกลับไม่ยอมรับ ตอนนั้นฉันก็แปลกใจมาก ของนายเองแท้ๆทำไมนายกลับไม่ยอมรับ ลองตั้งสมมติฐานกันอีกนะ ก่อนเที่ยงวันนี้ขว้างเกิงวางแผน ใช้คลิปหนีบกระดาษสะเดอกกุญแจเพื่อแอบดูคำตอบ ในที่สุดก็ได้โอกาสลงมือตอนพักกลางวัน เพื่อนๆออกจากห้องหมดแล้ว แต่ตอนนั้นต้วนฉี่เหยียนดันกลับมาขว้างเกิงเลยได้แต่แกล้งหลับ พอต้วนฉี่เหยียนไป นายค่อยเอาคลิปหนีบกระดาษออกมาสะเดอกกุญแจแล้วแอบดูคำตอบ ระหว่างนั้นพอนายได้ยินเสียงเพื่อนเดินมา นายเลยรีบเก็บกระดาษคำตอบกลับ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ฟ้าลิขิตเธอ แล้วก็รีบหนีไปก่อน จนไม่ทันเก็บที่เกิดเหตุ ตั้งสมมติฐานอีกแล้วทำไมเธอแต่งเรื่องเก่งขนาดนี้ ฉันเตือนเธอไว้นะ ถ้ายังไม่มีหลักฐานชัดเจน ก็ระวังคำพูดหน่อย รอยขีดในรูกุญแจเฉียงซ้ายลึกขวาตื้น แสดงว่าคนร้ายถนัดซ้าย และในห้องนี้ มีแค่ขว้างเกิงที่ถนัดซ้าย เธอรู้ได้ยังไง ทุกคนลองดูตำแหน่งหนังสือ กับแก้วน้ำบนโต๊ะ ทุกคนวางไว้ด้านขวา มีแต่ขว้างเกิงวางไว้ด้านซ้าย แล้วก็เพราะต้องเขียนหนังสือบ่อย ทุกคนจึงใส่นาฬิกาไว้ข้อมือข้างที่ไม่ค่อยใช้ ลองดูนาฬิกาของขว้างเกิงสิ เขาใส่ข้างขวา เมื่อกี้ฉันดูแล้วในรูกุญแจมีรอยสีน้ำเงิน น่าจะเป็นสีเคลือบคลิปหนีบกระดาษ เวลากระชั้นชิดขนาดนี้นายคงไม่มีเวลาจัดการคลิปหนีบกระดาษ ฉันเลยเดาว่าคลิปหนีบกระดาษที่ใช้สะเดาะกุญแจยังอยู่ในกระเป๋ากางเกงนาย ครูหวังดูสิครับ จิเซีย วันนี้เธอสุขุมมีเหตุผลรอบคอบ จนจับคนโกงตัวจริงได้ น่าชื่นชมมาก แต่ครูก็ต้องดุเธอ วันนี้เธอใจร้อนไปหน่อย ฮะ ทำไมคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในวัยรุ่น ศักดิ์ศรีกับหน้าตาสำคัญที่สุด เมื่อกี้เธอเปิดโปงเขาต่อหน้าทุกคนเท่ากับสร้างศัตรูเข้าใจไหม หนูเข้าใจแล้วค่ะ แต่ตอนนั้นพวกเขาใส่ร้ายต้วนฉี่เหยียน สถานการณ์ฉุกเฉินมาก หนูเลยไม่ได้คิดมาก เข้าใจได้ แต่ถ้าครั้งหน้าเกิดเรื่องแบบนี้อีก เล่าตรรกะของเธอให้ครูฟัง ให้ครูจัดการเองดีกว่า
ครูห่วงว่าเขาจะมาแก้แค้นเธอ เธอเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว ใครจะปกป้องเธอ ผมครับ ผมครับ แล้วก็ผมด้วย ตั้งแต่วันนี้ ผมต้วนชีเหยียนจะปกป้องหลินจือเซี่ยด้วยชีวิต พวกนาย3 คนไปส่งฉันกลับบ้านไม่เวอร์ไปหน่อยเหรอ เฮ้ย ไม่เวอร์หรอก นี่เป็นสิ่งที่ฉันควรทำ พี่เซี่ย เธอไม่ใช่แค่ช่วยฉันหาการ์ดนักบาส ยังช่วยล้างมลทินให้ฉัน เรื่องนี้นะ เป็นบุญคุณใหญ่หลวง เอาอย่างนี้นะ พี่เซี่ย ต่อไปถ้ามีอะไรให้ช่วย บอกฉันคนแรกเลยนะ ต้วนฉีเหยียนท่าทีนายนี่พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ โธ่ นายยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะนาย เธอจะเจอปัญหาเยอะขนาดนี้เหรอ เจิงอุ๋ยไป เมื่อกี้นายก็เห็นท่าทีของเซินฟู่เซียนแล้วนี่ ตอนนี้นายรู้จุดยืนตัวเองหรือยัง ฉันรู้มาตลอด ดี งั้นเป้าหมายทีมเรา คือเอาชนะหลินจือเซี่ย อีกอย่าง ฉันจะทำให้พวกเธอแพ้ราบคาบ เป้าหมายเดียวกัน พวกนาย2 คนเนี่ยไฟลุกเลยนะ ใจสู้สุดๆ ใช่ เจียงอุ๋ยไป นายกับหลินจือเซี่ยสนิทกันขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าพวกเราชนะพวกเขา พวกนายจะทำยังไง ฉันอยากเอาชนะหลินจือเซี่ยมาตลอด การแข่งครั้งนี้คือโอกาสที่ดีที่สุด ในใจฉันมีแต่คำว่าคู่แข่ง ไม่มีคำว่าเพื่อน เฮ้ยนั่น ฉันอยากเอาชนะหลินจือเซี่ยมาตลอด การแข่งครั้งนี้คือโอกาสที่ดีที่สุด ในใจฉันมีแต่คำว่าคู่แข่ง ไม่มีคำว่าเพื่อน หลินจือเซี่ย อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ มาดูโจทย์ต้นฉบับข้อนี้กัน แผ่นกั้นในภาชนะกันความร้อนกั้นระหว่างแก๊สกับสุญญากาศ เมื่อดึงแผ่นกั้นออกแก๊สจะข ลิน ยาย จือเซี่ ตัวย อิสระแก๊ส ข้อที่ครูเพิ่งสอน จะเคลื่ที่กระจายเข้าไป ช่วยอธิบายให้ฉันฟังอีกรอบได้ไหม ทันทีโดยไม่ โทษ มี ที แรง นะ ต้านจากภายนอก เมื่อกี้อาจารย์สอนฉันไม่ทันฟัง เมื่อระยะห่างเพิ่ม พลังงานสักสูงขึ้น พลังงานจน อ๋อ ลดลง อุณหภูมิลดลง อย่าใช้สถานการณ์แก๊สอุดมคติในตำราตรงๆ นี่คือประเด็นสำคัญตั้งใจกันหน่อยนะ ตีดีๆสิแรงหน่อย หมดเวลากิจกรรมอิสระแล้วทุกคนมารวมกัน ก่อนเลิกเรียนวันนี้ มาจับกลุ่มแข่งวิ่งวิบากสนุกๆกัน วิ่ง3 ขา เราจะได้ฝึกความสมดุลและทักษะการทำงานร่วมกัน ตอนนี้เริ่มจับคู่ได้เลย จัดทีมได้ตามใจ แต่ว่าครูขอย้ำกฎข้อหนึ่ง ต้องจับคู่ชาย1แล้วก็หญิง1อะไรเนี่ย เอาละเริ่มจัดทีมได้ อยู่ด้วยกันไหม เนี่ย ใครอะ อยู่ด้วยนะ ฉันคู่นายแล้วกันนะ เข้าทีมกับฉันมา อยู่ด้วย ได้ได้ได้ เดียวกันนะ พอดีเลย นี่ อยู่ด้วยนะ นายจะคู่ใคร นี่แหละครบแล้ว เรา2 คนทีมเดียวกันนะ เอาสิ จะอยู่ทีมฉันก็ได้มานี่มา
เชิงหวีไป เราทีมเดียวกันนะ ไปกันเถอะ ฉันอยู่ทีมเธอด้วย คู่กันคู่กัน เราสองคนจับคู่กันนะ ทีมนู้นเนี่ย ไปกันชุนจือ ทีมไหน ฉันไม่ใช่เพื่อนร่วมทีมพวกนายเหรอ แล้วมาเมินกันเฉยเลย หรือยังเหรอฮะขึ้นมาอยู่ด้วยกันก็ได้นะไหนกูเลย โอ้ยมาทนไปแล้วกัน น้ำ เป็นอะไรไป ดูเหมือนเธอมีเรื่องไม่สบายใจนะ เมื่อวานฉันได้ยินนายพูดว่า จากนี้ไปเราเป็นแค่คู่แข่งไม่ใช่เพื่อน พอมีการแข่งขันนี้ แม้แต่เพื่อนก็เป็นไม่ได้แล้วเหรอ จริงๆ ก่อนวันจัดทีม ครูคงบอกฉันว่า เธอมีฝีมือพอเข้ามหาลัยก่อนกำหนด แต่คุณสมบัติฉันยังไม่พอ คำพูดนั้นกระทบใจฉันมาก การแข่งขันครั้งนี้ เป็นโอกาสพิสูจน์ตัวเอง ตอนจัดทีมครั้งก่อน ฉันเลยจงใจไม่ร่วมทีมกับเธอ ฉันอยากแข่งกับเธอ ให้เต็มความสามารถ โดยไม่มีเรื่องอื่นมากวนใจ และอยากรู้ว่าพยายามมานานขนาดนี้ ฉันยังห่างจากเธอแค่ไหน การแข่งนี้สำคัญกับนาย ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ สำคัญมาก นี่เป็นอีกหนึ่งความล้มเหลว ด้านการเข้าสังคมของฉัน จู่ๆฉันก็สงสัยว่าคำสัญญาในอดีตว่าจะพยายามไปด้วยกัน เป็นแค่ภาพลวงตาของฉันหรือเปล่า ที่แท้คู่แข่งที่ต้องเอาชนะ คือความภูมิใจของเจียงหวีไป ส่วนคำว่าเพื่อน ก็เป็นแค่สิ่งที่ฉันคิดไปเอง